อยากรู้จักฉันจริงใช่ไหมปล่อยฉันก่อนค่ะฉันจะให้เธอรู้จักตัวตนที่แท้จริงของฉันเขาทำร้ายเจ้าหญิงเจ้าหญิงร้องเสียงดังที่วาได้ยินเขาไม่ทำอะไรฉันฉันแค่ตกใจเฉยฉันขอโทษฉันขอโทษที่วาต้องทำโทษพี่กระเป๋าเงินครับฉันบอกว่าไม่ต้องก็ไม่ต้องไงเขาแค่จูบฉันเฉยๆฉันไม่ได้เจ็บตรงไหนเลยจูบไหนเจ้าหญิงบอกว่าคนจูบกันต้องรักกันต้องเป็นผัวเมียกันไงครับฉันจะรักใครจูบใครมันก็เรื่องของฉันต่อไปเนี้ยนายห้ามทำร้ายคุณพาดาอีกถ้าไม่มีคุณพาดาป่านี้เราอดตายไปแล้วนะลำพังฉันคนเดียวจะมีปัญญาไปเลี้ยงนายไหวที่ไหนเล่าวันๆก็เอาแต่กินกับนอนหาเรื่องให้ฉันปวดหัวไปวันๆไม่เคยช่วยอะไรฉันได้เลยที่ว่าไม่ดีเองครับเอาแต่กินกับนอนไอ้ทึมไอ้ทึมมันไม่ใช่แบบนั้นยุ่ง